วันนี้มนุษย์ได้ผ่านการพัฒนามาถึงจุดที่ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้พวกเราได้สร้างอารยธรรมอันสวยงามที่หล่อหลอมขึ้นมาเป็นความสำเร็จอย่างไม่เคยมีมาก่อนการสื่อสารอย่างไร้พรมแดนและความรู้ทางวิทยาศาสตร์ได้สร้างสรรค์โลกซึ่งครั้งหนึ่งมันเป็นเพียงความคิดและความฝันเท่านั้นณ บัดนี้โลกทั้งใบได้กลายเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆแต่ละวันเราได้ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในอดีตเพิ่มขึ้นมากมายเราสร้างโลกที่ไร้พรมแดนโลกที่ไม่มีอะไรมาขัดขวางจินตนาการของเราเส้นทางแห่งพัฒนาการจะไม่หยุดอยู่เพียงนี้อย่างไรก็ตามอะไรคือจุดประสงค์ของเราไม่ได้หลงลืมตนเองไปในช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของพัฒนาการเหล่านี้ใช่ไหมนับแต่อดีตมามวลมนุษย์ได้พยายามสำรวจและค้นหาความจริงเพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับตนเองความจริงแท้แล้วฉันเป็นใครมนุษย์ทุกคนอยากจะเข้าใจกำเนิดของตนและธรรมชาติผู้คนสนใจในเรื่องประวัติศาสตร์เพื่อทำความเข้าใจอดีตบางคนก็สนใจเรียนเรื่องกฎหมายการปกครองการจัดระเบียบสังคมบางคนก็เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีช่างน่าประหลาดที่มนุษย์รู้เรื่องต่างๆมากมายแต่ไม่รู้จักตนเองบางคนคิดว่าตนคือร่างกายบ้างก็คิดว่าตนคือดวงจิตและมีบางคนคิดว่าตนคือสมองอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้คือลักษณะเฉพาะตนแต่คำถามที่ยากต่อการอธิบายก็ยังเกิดขึ้นฉันคือใครแต่เมื่อฉันบอกว่าขาของฉันมือของฉันร่างของฉันนี่หมายความว่าอย่างไรมันไม่ได้มีความหมายเพียงแต่ฉันไม่ใช่ร่างหรอกหรือแล้วใครล่ะที่เป็นคนบอกว่าร่างกายของฉันคือใครนักวิทยาศาสตร์และแพทย์พบกับปริศนาที่ท้าทายในเรื่องต่างๆอะไรคือจิตสมองปัญญาและอื่นๆเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ใกล้ตายประสบการณ์การออกจากร่างความฝันต่างๆการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนในชาติที่ผ่านมาอย่างชัดเจนซึ่งท้าทายกับเหตุผลคำถามเดิมก็เกิดขึ้นอีกว่าใครหรืออะไรกันแน่ที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้และใครคือผู้ที่ประสบกับเหตุเหล่านี้เราเห็นเด็กอัจฉริยะที่แสดงความชำนาญพิเศษทั้งที่ยังเล็กเกินไปแล้วเราจะอธิบายสิ่งที่ปรากฏให้เห็นมากมายหลากหลายนี้อย่างไรคำถามคือร่างกายกับสมองนั้นทำหน้าที่ทั้งหมดด้วยตัวเองหรือ
ใครสั่งการอวัยวะต่างๆของร่างกายใครส่งสัญญาณที่สัมพันธ์กันทั้งภายในและภายนอกสมองร่างกายเป็นเพียงการรวมตัวกันของเซลล์ต่างๆโดยผ่านกระบวนการเผาผลาญทางเคมีที่ซับซ้อนเป็นเพียงจิตใจอันจมอยู่กับการทำงานของระบบประสาทการหลั่งฮอร์โมนและผลิตเอนไซม์การปั๊มเลือดระบบการหายใจและระบบย่อยอาหารเพียงเท่านั้นหรือใครหรืออะไรคือผู้กำหนดและบงการหน้าที่ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเหล่านี้ตั้งแต่เกิดจนตายความคิดเกิดขึ้นจากที่ใดมันมีปฏิกิริยาต่อร่างกายอย่างไรฐานรากของความคิดคือสมองหรือมีบางสิ่งที่ใช้สมองเพื่อคิดความคิดเป็นสิ่งละเอียดเหนือสสารวัตถุหรือเป็นสสารวัตถุภายในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่นี้ประกอบด้วยอะตอมและโมเลกุลมันมีสิ่งที่ละเอียดเหนือกว่าสสารวัตถุโดยธรรมชาติไม่มีกล้องขยายหรือกล้องส่องทางไกลใดๆจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้และไม่สามารถจะวัดได้ด้วยเครื่องมือใดๆวิธีการเดียวที่จะค้นพบได้ก็ด้วยการกลับมาพิจารณาภายในและกลับเข้าสู่ความเงียบบัดนี้เราจะเริ่มการเดินทางค้นหาอันพิเศษไม่เหมือนใครเพื่อการสำรวจเพื่อค้นหาและทำความเข้าใจในความจริงขั้นสูงสุดเกี่ยวกับตนเองซึ่งเราจะได้พบข้อมูลทั้งหมดและรับรู้ว่าฉันคือใครนี่ไม่ใช่ฉันนี่คือฉันเป็นดวงวิญญาณเล็กจนวัดไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้ทำลายไม่ได้เป็นธาตุแท้เหนือสสารวัตถุเมื่อฉันดวงวิญญาณอยู่ในร่างกายถูกเรียกว่ามีชีวิตเมื่อฉันดวงวิญญาณออกจากร่างไปร่างก็กลายเป็นศพสภาวะเช่นนี้เรียกว่าตายแต่ฉันดวงวิญญาณยังคงดำรงอยู่เพราะฉันดวงวิญญาณคงอยู่อย่างนิรันดร์ทำลายให้สูญไปไม่ได้และเป็นอมตะฉันดวงวิญญาณคือชีวิตฉันเป็นพลังชีวิตฉันเป็นผู้คิดตัดสินใจและเป็นผู้รับผิดชอบต่อผลแห่งการกระทำผ่านร่างกายทั้งหมดไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจฉันดวงวิญญาณเป็นผู้รับการประทับทั้งหมดไว้ในตัวฉันและเก็บรวมความจำทั้งหมดไว้ใช่ฉันคือดวงวิญญาณและดวงวิญญาณก็คือฉันนี่เองฉันดวงวิญญาณเป็นเจ้าของร่างกายไม่ใช่พูดว่าดวงวิญญาณของฉันหรือดวงวิญญาณของท่านเพราะท่านเป็นดวงวิญญาณร่างกายเป็นของท่านเพราะดวงวิญญาณมีความรู้สึกนึกคิดไม่ใช่วัตถุที่ไร้ความรู้สึกฉันดวงวิญญาณมีขนาดเล็กจนวัดไม่ได้จะแบ่งฉันออกเป็นส่วนก็ไม่ได้อาวุธใดๆก็พาแบ่งฉันไม่ได้ไฟก็เผาฉันไม่ไหม้ลมก็ไม่สามารถจะพัดพาฉันไปได้น้ำก็ไม่สามารถทำให้ฉันเปียกได้ไม่มีสสารหรือวัตถุใดๆขวางกั้นการเคลื่อนไหวของฉันดวงวิญญาณได้ฉันดวงวิญญาณไม่มีวันตายฉันดำรงอยู่อย่างเป็นนิรันดรฉันอาศัยอยู่ในสมองกึ่งกลางระหว่างคิ้วฉันอยู่ตรงนี้ฉันดวงวิญญาณควบคุมประสาทสัมผัสและอวัยวะผ่านสมองภายในตัวฉันที่เป็นจุดแสงเล็กๆมีกระบวนการต่างๆเกิดขึ้นมากมายกระบวนการเหล่านี้มีตั้งแต่ความคิดเรื่องธรรมดาไปจนถึงการตั้งเป้าเพื่ออนาคตของตัวเองฉันดวงวิญญาณ
รู้อยู่ลึกๆว่าอะไรดีอะไรไม่ดีต่อตัวฉันและร่างกายของฉันแต่ฉันได้หลงลืมวิธีการที่จะให้ความรู้เหล่านี้หลั่งไหลออกมาเมื่อดวงวิญญาณอยู่ในร่างมันปรากฏชัดเจนด้วยความสามารถ3 ประการคือคิดใช้ปัญญาและบันทึกเหตุการณ์ไว้ภายในดวงวิญญาณที่เล็กจนไม่สามารถแบ่งแยกได้ฉันสร้างความคิดจากพื้นฐานของประสบการณ์ที่ฉันมีในอดีตจากอิทธิพลต่างๆจากความทรงจำและสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากผู้อื่นความสามารถของฉันคือการสร้างและรับรู้ประสบการณ์ต่อความคิดที่เรียกว่าจิตใจบางครั้งความคิดที่ไม่อยากคิดก็ผุดขึ้นมาในใจโดยที่ฉันไม่รู้มันวนเวียนอยู่ในจิตใจสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรมันเกิดขึ้นจากสิ่งต่างๆที่บันทึกไว้หรือเกิดจากจิตใต้สำนึกที่มาจากการกระทำในอดีตธรรมชาติของความคิดต่างๆที่เกิดขึ้นจะเป็นความคิดที่ดีหรือไม่ดีเป็นประโยชน์หรือไร้สาระให้คุณหรือให้โทษได้ทั้งสิ้นความคิดสามารถนึกไปตามใจได้ด้วยปกติความคิดบงการให้ฉันทำฉันดวงวิญญาณเป็นผู้ตัดสินว่าจะทำตามความคิดหรือไม่ทำตอนนี้หรือรอก่อนไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีฉันดวงวิญญาณมีความสามารถที่จะแยกแยะทุกๆความคิดและตัดสินใจความสามารถนี้เรียกว่าปัญญาเมื่อตัดสินใจแล้วฉันดวงวิญญาณก็ลงมือทำจนเกิดประสบการณ์ประทับรอยไว้ในฉันดวงวิญญาณซึ่งจะกลับมามีอิทธิพลต่อรูปแบบความคิดของฉันมีการตั้งชื่อเรียกรอยประทับต่างๆนานาเช่นศักยภาพสันดานหรือจิตใต้สำนึกรอยประทับอาจจะผิวเผินพอประมาณหรือฝังรากลึกรอยประทับที่ฝังรากลึกปรากฏออกมาในรูปของการลงมือทำการลงมือทำสามารถเกิดขึ้นได้จากสำนึกของฉันจากจิตใต้สำนึกหรือแบบไม่รู้ตัวท่านอาจจะพบเห็นพฤติกรรมเหล่านี้บ่อยๆในรูปของความฝันความฝันเป็นผลจากรอยประทับที่ลึกที่เหลือทิ้งไว้จากการได้ทำสิ่งนั้นมานานยกตัวอย่างเช่นคนที่เคยเห็นคนถูกหมากัดหรือเขากลัวหมากัดจะตกใจเมื่อเห็นหมาเช่นกันถ้าเราเห็นคนจมน้ำตายหรือเขาประสบอุบัติเหตุทางน้ำเขาก็จะกลัวน้ำความหวาดกลัวก็จะเพิ่มขึ้นรอยประทับที่ลงรากลึกมีพลังและแรงขับสูงมากการคิดซ้ำๆและทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งซ้ำๆจะสร้างรอยประทับเช่นนี้คนที่เพิ่มแต่รอยประทับที่ไม่ดีหรือปล่อยให้รอยประทับที่ไม่ดีฝังรากลึกไม่เพียงแต่จะเกิดโทษกับตัวเองเท่านั้นแต่เขายังกลายเป็นสื่อที่กระจายความชั่วร้ายไปในสังคมตลอดถึงในโลกด้วยเช่นเดียวกันคนที่พัฒนาคุณภาพที่ดีงามภายในตนไม่เพียงแต่จะเกิดประโยชน์ต่อตัวเองเท่านั้นแต่เขาได้กลายเป็นสมบัติที่มีคุณค่ายิ่งของสังคมและของโลกโดยทั่วไปความคิดที่ดีนั้นมีธรรมชาติที่ช้าแต่มั่นคงเมื่อความคิดได้ลดความเร็วลงจะมั่นคงและมีระเบียบปัญญาจะสามารถทำการตัดสินได้อย่างแม่นยำและถูกต้องพ
ผลก็คือความเบิกบานใจคนคนนั้นจะมีความมั่นคงและสงบนิ่งอย่างเป็นธรรมชาติตรงกันข้ามความคิดที่ไม่ดีนั้นไร้จุดหมายไม่มั่นคงกระจัดกระจายฉับพลันอัดกันจนแน่นเต็มนำไปสู่อารมณ์และความรู้สึกที่เสียหายเช่นความกังวลความสับสนความรู้สึกไม่ปลอดภัยและความหวาดกลัวบางครั้งมีความคิดมากมายเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างรวดเร็วในจิตใจมีผลให้ปัญญาต้องทำงานอย่างหนักในสถานการณ์เช่นนี้ปัญญาจะไม่สามารถแยกแยะตัดสินได้อย่างเหมาะสมทำให้เกิดความสับสนที่นิยมเรียกกันว่าความเครียดตัวอย่างรถยนต์กับเจ้าของนั้นมีประโยชน์ในการเปรียบเทียบให้เข้าใจเรื่องดวงวิญญาณกับร่างกายถ้าท่านคิดว่าร่างกายเป็นรถยนต์ท่านดวงวิญญาณเป็นผู้ขับขี่บังคับรถยนต์ขับมันไปหรือหยุดมันดวงวิญญาณใช้ร่างกายทำทุกสิ่งรถยนต์จะชั้นเยี่ยมระดับไหนก็ตามถ้าไม่มีคนขับก็ไปไหนไม่ได้ใช้งานไม่ได้เช่นเดียวกับที่คนขับรถควบคุมขับขี่รถยนต์ดวงวิญญาณก็ควบคุมขับเคลื่อนร่างกายฉันเป็นผู้ใช้คอปากและลิ้นเพื่อการพูดคุยอวัยวะที่ใช้ดื่มและรับประทานทำงานไปตามคำสั่งการของฉันเช่นกันฉันดวงวิญญาณเป็นผู้ที่ได้ยินเสียงโดยมีหูเป็นหน่วยงานทำหน้าที่ฟังถ้ามีอะไรมาแตะต้องร่างกายฉันดวงวิญญาณจะรู้ถึงสัมผัสนั้นได้โดยผ่านผิวกายและฉันดวงวิญญาณเป็นผู้มองเห็นโดยใช้ดวงตาดวงวิญญาณมองดูฉากต่างๆหรือวัตถุต่างๆโดยสรุปดวงวิญญาณลงมือกระทำทุกสิ่งโดยการใช้อวัยวะต่างๆรวมทั้งสมองด้วยดวงวิญญาณสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องใช้ประสาทสัมผัสทางร่างปรากฏการณ์เช่นนี้เรียกว่าญาณวิเศษการรับรู้เหนือธรรมชาติหรือสัมผัสที่ 6การรับรู้เหนือธรรมชาติคือความสามารถของดวงวิญญาณที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารโดยไม่ต้องอาศัยอวัยวะสัมผัสหรือไม่ต้องมีประสบการณ์มาก่อนการติดต่อทางจิตการรู้ล่วงหน้าการมีตาทิพย์การอย่างรู้ภายในใจการทราบถึงเหตุการณ์และผู้คนโดยไม่ต้องพึ่งพาอวัยวะสัมผัสทั้งหมดนั้นเป็นการทำงานด้วยสัมผัสอันพิเศษของดวงวิญญาณแต่ว่าฉันจะมีความชัดเจนว่าตนเองเป็นดวงวิญญาณได้อย่างไรและความรู้สึกมันเป็นอย่างไรมันเป็นไปไม่ได้ที่จะอธิบายปรากฏการณ์นี้ด้วยคำพูดเพราะว่าประสบการณ์จะเกิดขึ้นได้เมื่อมีการเพ่งพิจารณาอย่างตั้งใจและฝึกฝนเข้าสู่ความสงบเงียบโดยกระบวนการของการทำสมาธิอย่างไรก็ตามเราจะเพียรพยายามทำความเข้าใจในหลักการก่อนลองนึกถึงร่างจำลองที่มหึมาของมนุษย์ที่มีอวัยวะทั้งหมดถ้าท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ริมหน้าต่างซึ่งเป็นดวงตาทั้งคู่ของร่างจำลองนั้นท่านจะรู้ว่าตัวท่านไม่ใช่หน้าต่างใช่ไหมดวงวิญญาณที่นั่งอยู่ในร่างกายก็รู้สึกเช่นเดียวกันว่าฉันดวงวิญญาณมีสภาวะที่แตกต่างจากร่างกาย
ถ้าเรามองดูหน้าคนอื่นและเกิดปฏิกิริยาขึ้นปฏิกิริยานั้นแสดงออกไปเนื่องจากใบหน้าของคนที่เรามองอยู่มนุษย์ทุกคนในโลกอยากมีจิตใจที่สงบอยากมีชีวิตที่สุขสบายอยากให้ความรักและอยากให้คนอื่นรักชื่นชอบความสะอาดหรือความบริสุทธิ์ตั้งแต่เกิดมาคนมีนิสัยอยากรู้ชอบถามและอยากมีความรู้ในเรื่องที่ตนสนใจอยากมีพลังใจและความเข้มแข็งเด็กเล็กที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการมีคุณสมบัติเดิมๆของดวงวิญญาณคุณสมบัติ7ประการที่มีมาแต่กำเนิดคือความรู้ความรักความสงบความสุขความบริสุทธิ์ความปิติสุขและพลังเดิมทีแต่ละคนในโลกนี้เป็นรูปธรรมของคุณสมบัติที่สูงส่งที่มีมาแต่กำเนิดทั้ง7ประการสมบูรณ์มีมากมายที่หันไปสู่ความไม่ชอบธรรมเพราะหลงเข้าใจผิดนึกเอาเองอย่างผิดไปตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมหรือคนซึ่งเป็นผลให้เราแสดงตัวตนแบ่งแยกกันด้วยบุคลิกลักษณะทางร่างกายมาเป็นเวลานานถึงเวลาแล้วที่จะต้องรู้และเข้าใจว่าพวกเราดวงวิญญาณอยู่เหนือข้อจำกัดของร่างกายที่มีขีดจำกัดนั่นคือเดิมทีพวกเราเป็นรูปธรรมของคุณสมบัติสมบูรณ์7ประการของดวงวิญญาณคนเกิดมาได้อย่างไรเมื่อใดที่เซลล์ของน้ำเชื้อเข้าสู่มดลูกของแม่จึงมีชีวิตเข้าอาศัยเมื่อใดที่ชีวิตเข้าไปอยู่พลังชีวิตแผ่ซ่านรับรู้เมื่อดวงวิญญาณเข้าสู่ตัวอ่อนที่มีอายุ3 ถึง 5 เดือนดวงวิญญาณคือชีวิตหรือพลังชีวิตลักษณะทั้งหลายภายในและภายนอกร่างกายอวัยวะแต่ละส่วนรวมถึง DNA และลายนิ้วมือทั้งหมดถูกกำหนดโดยลักษณะและรอยประทับที่สะสมอยู่ในดวงวิญญาณถ้าจะพูดอีกอย่างก็คือฉันดวงวิญญาณกำหนดลักษณะร่างกายของฉันด้วยความคิดความตั้งใจทัศนคติและการกระทำต่างๆของฉันเมื่อดวงวิญญาณเข้าร่างใหม่ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาความทรงจำและเหตุการณ์ต่างๆโดยปกติก็จะลืมเลือนหมดอย่างไรก็ตามยังมีเรื่องราวที่ผู้คนเล่าถึงชีวิตในชาติก่อนของพวกเขาสิ่งเหล่านี้ได้มีการพิสูจน์และพบว่าเป็นความจริงเรามักจะเห็นทารกหัวเราะหรือร้องไห้โดยหาสาเหตุแน่ชัดไม่ได้เหตุผลส่วนใหญ่ของเรื่องนี้มาจากเรื่องที่ยังอยู่ในความทรงจำจากการระลึกถึงชาติที่ผ่านมาตรงข้ามกับการเกิดอะไรคือความตายจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ตายไปแล้วแล้วคนที่มีชีวิตจะกลายเป็นคนที่ไม่มีชีวิตได้อย่างไรความตายคือสภาวะที่ดวงวิญญาณออกจากร่างเมื่อดวงวิญญาณออกจากร่างซึ่งเป็นเหมือนชุดแสดงละครที่ถักทอขึ้นด้วยกระดูกเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อไขมันและเลือดมันกลายเป็นซากศพที่ไร้ชีวิตซึ่งเปลี่ยนสภาพไปหลอมคืนสู่ธาตุทั้ง5
ตามธรรมชาติเดิมหลังจากที่ทิ้งร่างเก่าไปแล้วดวงวิญญาณจะเข้าไปในทารกที่อยู่ในครรภ์ของแม่ใหม่ดวงวิญญาณมนุษย์ไม่ไปเกิดข้ามสายพันธุ์เป็นสัตว์ต่างๆเหมือนกับเมล็ดแอปเปิลจะไม่งอกออกมาเป็นต้นส้มดวงวิญญาณมนุษย์จะเกิดเป็นมนุษย์เท่านั้นดวงวิญญาณแตกต่างจากร่างทุกๆร่างที่เข้าไปอาศัยอยู่ในชีวิตใหม่นี้ดวงวิญญาณก็มีความสัมพันธ์ใหม่เพื่อนใหม่สร้างลักษณะเฉพาะใหม่เหมือนในละครนักแสดงคนหนึ่งสวมเครื่องแบบละครที่เข้ากับเรื่องราวและเล่นบทในเวลาที่มีการกำหนดไว้แน่นอนแล้วดังนั้นในโลกละครนี้นักแสดงทั้งหมดที่เป็นดวงวิญญาณแสดงบทบาทของพวกเขาตามบทที่กำหนดไว้แล้วเมื่อร่างกายใช้งานไม่ได้เนื่องจากอายุไขหรือโรคภัยหรือประสบเคราะห์กรรมบาดเจ็บถึงตายดวงวิญญาณก็ออกจากร่างและรับร่างใหม่ไปเรื่อยๆด้วยเหตุนี้โลกจึงมีการหมุนเวียนของการเกิดและการตายอยู่เป็นนิรันดร์ละครโลกหรือประวัติศาสตร์โลกเป็นการแสดงละครที่รวมบทบาทของดวงวิญญาณที่เป็นนักแสดงทั้งหมดดวงวิญญาณจะรอเวลาอยู่ในโลกวิญญาณที่นั่นคือหลังเวทีเมื่อสถานการณ์เหมาะสมที่จะเข้าสู่เวทีการแสดงดวงวิญญาณจะลงมาแสดงดวงวิญญาณจะต้องแสดงอยู่จนกว่าดวงวิญญาณทั้งหมดจะออกมาจากหลังเวทีในละครโลกคำว่ากรรมหมายถึงพฤติกรรมหรือการแสดงออกมีความเกี่ยวโยงไปถึงกฎสากลของเหตุและผลการกระทำและการสะท้อนกลับที่ควบคุมการดำรงอยู่ของมนุษย์ทุกคนมีการตัดสินกันอย่างไรในการที่ดวงวิญญาณจะเลือกคันที่ไปเกิดร่างกายควรจะเป็นชายหรือหญิงทำไมเรามาอยู่ที่นี่ทำไมฉันถึงมาเกิดที่นี่แต่เขาไปเกิดที่นั่นทำไมฉันเป็นอย่างนี้และเขาเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้มีใครเป็นผู้ลิขิตชะตาด้วยการกำหนดว่านี่คือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือแต่ละการกระทำจะมีผลตามมาไม่ในชาตินี้ก็ชาติหน้าฉันจะรับผลจากสิ่งที่ฉันกระทำไม่มีการละเว้นไม่ว่าท่านจะเป็นใครนี่คือกฎแห่งกรรมกฎอื่นๆในโลกอาจเปลี่ยนแปลงได้แต่กฎนี้ตายตัวกฎแห่งกรรมไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราจะต้องได้รับความรู้ที่ถูกต้องว่าการกระทำใดที่เหมาะสมการกระทำใดที่ไม่เหมาะสมเราควรจะทำด้วยความเข้าใจถึงผลกระทบทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับตนเองกับผู้อื่นและกับสิ่งแวดล้อมผลอาจปรากฏขึ้นตอนนี้หรือไม่ก็ในอนาคตผลอาจจะหอมหวานหรือขมขื่นฉันจะเป็นผู้ได้รับผลจากการกระทำของฉันจงคิดก่อนทำคนที่ไม่เข้าใจกฎแห่งการกระทำสรุปว่ามันเป็นเพียงเหตุการณ์ตอนหนึ่งของชีวิตพวกเขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต
Cameras, cameras, cameras. तो चेहरे पे fresh look, important part of fitness. Often the early onset. In a shocking incident today, British Airways flight BA582 from Mumbai to Manchester crashed. เราควรรู้ว่าทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันมีสาเหตุและมีผลตามมาอนาคตของฉันขึ้นอยู่กับการกระทำตอนนี้ฉันกำลังสร้างสรรค์บทเพื่อชีวิตของฉันอยู่โดยใช้ปากกาที่เป็นการกระทำที่สูงส่งเขียนบทท่านทำอะไรท่านก็จะได้รับสิ่งนั้นธรรมชาตินั้นน่าพิศวงมีคนหลายพันล้านในโลกนี้แต่ลายนิ้วมือของทุกคนไม่เหมือนกัน DNA ของสองคนไม่เหมือนกันเป็นเพราะว่าไม่มีดวงวิญญาณสองดวงที่จะเหมือนกันได้แต่ทั้งสองนั้นเหมือนกันที่เป็นจุดแสงที่แสนเล็กจนไม่สามารถแบ่งแยกได้เราเห็นความแตกต่างในพฤติกรรมความคิดวิถีชีวิตบุคลิกและรูปร่างภายนอกสรุปแล้วบุคลิกภาพของแต่ละดวงวิญญาณนั้นพิเศษไม่เหมือนใครฉันมีความพิเศษในตัวเองไม่ได้ต่ำต้อยกว่าใครและไม่ได้เหนือกว่าใครฉันรู้ว่าฉันนั้นมีความพิเศษไม่เหมือนใครในโลกฉันมาที่นี่เพื่อแสดงบทบาทของฉันมาเล่นบทที่ฉันต้องรับผิดชอบให้เสร็จฉันสามารถสลักสลาวอนาคตของฉันเพื่อตัวฉันเองได้ฉันดวงวิญญาณเป็นจุดแสงที่ศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ร่างกายนี้และโลกที่ฉันอาศัยอยู่มีความงดงามซับซ้อนและเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งทุกๆความคิดทัศนคติคำพูดและการกระทำของฉันมีผลกระทบต่อฉันต่อผู้คนรอบตัวฉันและโลกทั้งโลกการส่งผลกระทบต่อกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตอื่นๆมันทำให้เกิดอารมณ์ผูกพันอันใกล้ชิดขึ้นด้วยความรู้สึกของมนุษย์มีอิทธิพลต่อธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตอื่นๆดังนั้นเราจะต้องมีความปรารถนาดีเพื่อความอยู่ดีมีสุขของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราคือการปรากฏให้เห็นอิทธิพลของความคิดความรู้สึกโดยสรุปสามารถกล่าวได้ว่าการกระทำใดๆที่ทำภายใต้อำนาจชักจูงด้วยความอยากทางด้านเนื้อหนังมังสานั้นมีขอบเขตจำกัดไม่ก่อให้เกิดสิทธิและอำนาจกับดวงวิญญาณสิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความโกรธความชิงชังอิจฉาริษยาละโมบโลภมากสร้างความแตกแยกความขัดแย้งความไม่เป็นธรรมและความเจ็บปวดขึ้นในสังคมในทางกลับกันการกระทำภายใต้อำนาจชักนำด้วยความรู้ความเข้าใจและสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณจะก่อให้เกิดความรักความเป็นพี่น้องผลคือความสามัคคีปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสังคมให้เราหาเวลาที่จะฝึกฝนด้วยการคิดและรู้สึกว่าตนคือดวงวิญญาณนั่งอย่างผ่อนคลายเปิดตาไว้เพื่อจะได้รับรู้เหตุการณ์รอบตัวหยุดคิดและนึกถึงเรื่องราวของตนเองและให้สร้างความคิดว่าฉันเป็นดวงวิญญาณ
เป็นจุดแสงที่สงบเยือกเย็นอยู่กึ่งกลางหน้าผากฉันเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูหายใจและได้กลิ่นด้วยจมูกพูดด้วยปากและรู้สึกด้วยผิวหนังฉันเป็นนายของร่างกายฉันแตกต่างจากร่างกายของฉันฉันคือผู้สร้างผู้ควบคุมชี้ขาดต่อความคิดของฉันฉันเป็นผู้รับผิดชอบต่อความคิดที่ฉันสร้างขึ้นฉันดวงวิญญาณคือผู้ตัดสินฉันรับผิดชอบต่อการกระทำของฉันฉันรับรู้ในสิ่งที่ฉันทำฉันควบคุมชีวิตของฉันฉันสร้างสรรค์โชคชะตาของฉันเองด้วยการรู้จักและเข้าใจว่าตนคือดวงวิญญาณและเห็นคนอื่นเป็นดวงวิญญาณฉันก็รับรู้ถึงคุณสมบัติที่แท้จริงของตนเองคุณธรรมและพลังต่างๆของดวงวิญญาณที่ให้ประโยชน์ความเข้าใจอย่างถูกต้องในเรื่องธรรมชาติที่ติดตัวมาแต่เดิมว่าฉันเป็นใครช่วยสร้างทัศนคติของฉันต่อผู้อื่นหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ที่มีกับผู้อื่นให้ดีขึ้นเมื่อทุกๆการกระทำและพฤติกรรมนั้นอยู่ในความคิดและรู้ว่าตนเองคือดวงวิญญาณทำให้ฉันแนบแน่นกับคุณลักษณะเดิมของตัวเองนี่คือสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณในสำนึกเช่นนี้ฉันค้นพบเป้าหมายและจุดประสงค์ของชีวิตฉันดังนั้นขอให้เรามีความคิดและรู้ว่าตัวเองเป็นดวงวิญญาณใช้ชีวิตไปด้วยมุมมองที่เป็นดวงวิญญาณและมีทัศนคติที่ให้ประโยชน์กับทุกคนด้วยเหตุนี้ชีวิตและสังคมของเราก็จะสว่างไสวด้วยแสงสว่างแห่งความสงบความบริสุทธิ์ความสุขและความรัก